สวัสดีครับผมชันชัยเกษสิทธิ์นะครับวันนี้ก็มาทดลองเรียนเป็นช็อตคอร์สนะครับคอร์สสั้นๆประมาณครึ่งวันก็จะได้เรียน2เมนูก็จะมีปูนิ่มทอดราดซอสมะขามกับพระรามลงสงนะฮะซึ่งก็เป็นอาหารไทยโบราณแต่ว่าตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมาเรียนเนี่ยจะเข้าใจว่า2สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่น่าจะทำได้ยากนะครับแต่ว่าหลังจากที่มาเรียนกับ MSC ในครั้งแรกในวันนี้นะครับอาจารย์เบนที่เป็นผู้สอนได้อธิบายเทคนิควิธีการในการทำต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเข้าใจได้ง่ายคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็เรียนได้ไม่ยากนะครับส่วนคนที่มีพื้นฐานมาบ้างอย่างผมเนี่ยพอได้จดจำเทคนิควิธีการแล้วก็การสาธิตของอาจารย์แล้วเนี่ยนะฮะก็ทำให้แป๊บเดียวเท่านั้นเองสามารถทำได้ในเวลาครึ่งวันเท่านั้นเองวันนี้ก็คิดว่าจะกลับไปนะครับแล้วก็ไปฝึกทำใหม่ว่าจะออกมาเหมือนกับที่เรียนในคลาสหรือเปล่าส่วนคุณผู้ชมหรือว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดสนใจทำอาหารไทยนะครับไม่ใช่เรื่องยากครับถ้าเกิดมาเรียนที่ MSC